การฝึกซ้อมภายใต้รหัส Tartan Eagle 2023 U.S. Marines Marine Corps Security Forces Regiment and British Royal Marines Commandos O Squadron 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines นาวิกโยธินสหรัฐกรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินและหน่วยปฏิบัติการพิเศษคอมมานโดนาวิกโยธินสหราชอาณาจักรกองพันคอมมานโดที่ 43 ดำเนินการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงที่ Naval Support Activity Northwest Annex Chesapeake รัฐเวอร์จิเนีย 25 กรกฎาคม 2023 นาวิกโยธินสหรัฐและนาวิกโยธินสหราชอาณาจักรฝึกฝนการใช้ปืนไรเฟิล M4 Carbine และปืนสั้น M18 Pistols เพื่อเพิ่มความชำนาญ Tartan Eagle เป็นการฝึก2 ฝ่ายประจำปีเพื่อเดินทางไปยังสถานที่ฝึกอบรมของกันและกันเพื่อแลกเปลี่ยนยุทธวิธีกลวิธีและระเบียบปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัยเฉพาะตำบลณจุดสถานที่เกิดเหตุ U.S. Marine และ Royal Marine มีส่วนร่วมในการแข่งขันยิงปืนเพื่อพัฒนาความช่ำชองด้านอาวุธและมิตรภาพที่ดี Toby Schiller Sergeant Brian Ceballos Pelaez ครูฝึกการสู้รบระยะประชิด A Close Quarter Battle Instructor จาก Marine Corps Security Forces Regiment ดำเนินการให้คำแนะนำและสาธิตก่อนเริ่มการฝึกยิงด้วยกระสุนจริงนาวิกโยธินสหรัฐ Corporal Jonathan Hernandez Lance Corporal Austin Grachin สมาชิก Recapture Tactics Team กองพัน Bangor Marine Corps Security Forces Battalion Bangor Lance Corporal David Mora Corporal Carson Turner Corporal Jaden Bowles Lance Corporal Takoda Castro Lance Corporal Devon Harper สมาชิก Recapture Tactics Team กองพัน King Bay Marine Corps Security Forces Battalion Kings Bay British Royal Marines Commando Corporal Michael Mitchell Lance Corporal Hector Valentin Marine Joshua Nichols Lance Corporal Ethan Tingler Marine Jake McKay Marine Ben Hosey Marine Magnus Garrett Ben Parkinson Marine Joe Robinson Marine Louis Scorer Marine Dylan Taylor Marine Liam Beckett ตำแหน่งพลปืนเล็ก Rifleman Lieutenant Morgan Serple ผู้บังคับหน่วย Troop Commander Major John Attrell ผู้บังคับบัญชา Commanding Officer และ British Royal Navy Surgeon Lieutenant ศัลยแพทย์เรือเอก Sally Elphick จาก O Squadron 43 Commando Fleet Protection Group Royal Marines กองพันคอมมานโดที่ 43 ประจำอยู่ที่ His Majesty Naval Base คลายฐานทัพเรือสมเด็จพระราชาธิบดีคลายประเทศสกอตแลนด์จากพลซุ่มยิงที่สามารถหยุดสมรรถภาพการใช้งานเรือเร็วที่กำลังเคลื่อนที่จากเฮลิคอปเตอร์ไล่ติดตามไปจนถึงผู้เชี่ยวชาญการต่อสู้ระยะประชิดและสงครามในสภาพอากาศหนาวเย็นกองพันคอมมานโดที่ 43 คือนักรบชั้นยอดที่ปกป้องยุทธศาสตร์ป้องปรามนิวเคลียร์ของสหราชอาณาจักร UK Strategy Nuclear Deterrent
หน่วยนี้ทำงานอย่างใกล้ชิดกับตำรวจกระทรวงกลาโหม The Ministry of Defense Police แต่ยังสนับสนุนการก่อตั้งอาวุธปรมาณูนาวิกโยธินสหรัฐและหน่วยยามฝั่งสหรัฐพร้อมและสามารถตลอด 24 ชั่วโมงทุกวันต่อสัปดาห์ตลอด 365 วัน Ready and able 24/7 365 43 Commando ส่งมอบความสามารถพิเศษในสภาพแวดล้อมในเมืองทางทะเลและอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนเป็นเอกลักษณ์ O Squadron และ P Squadron ทั้งสองกองร้อยเชี่ยวชาญด้านการรักษาความปลอดภัยนิวเคลียร์ริมฝั่งน้ำในขณะที่ O Squadron มุ่งเน้นไปที่ความมั่นคงทางพลังงานนิวเคลียร์บนคลายในสกอตแลนด์และทั่วสหราชอาณาจักรทักษะความเชี่ยวชาญประกอบด้วย O Squadron เชี่ยวชาญด้านการพิทักษ์ความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ริมชายฝั่งการสู้รบระยะประชิดความมั่นคงทางนิวเคลียร์ริมน้ำความมั่นคงทางพลังงานนิวเคลียร์บนคลายและทั่วสหราชอาณาจักรผู้ชำนาญเฉพาะทางความสามารถทางทหารภายในสภาพแวดล้อมในเมืองทางทะเลและอุตสาหกรรมที่ซับซ้อนยุทธวิธีขึ้นเรือเดินสมุทรและพลซุ่มยิงการสงครามในสภาพอากาศหนาวเย็น Royal Marine กองพันคอมมานโดที่ 43 ถูกส่งไปประจำการกับเรือตัดทานน้ำแข็ง Royal Navy Ice Ship HMS Protector ของกองทัพเรือสหราชอาณาจักร U.S. Marines Marine Corps Security Forces Regiment จัดระเบียบฝึกยุทธภัณฑ์บริพันธ์และจัดเตรียมกองกำลังรักษาความปลอดภัยต่อต้านการก่อการร้ายเพื่อสนับสนุนผู้บัญชาการหน่วยรบและผู้บัญชาการทางเรือเพื่อดำเนินปฏิบัติการรักษาความปลอดภัยการรบนอกประเทศและจัดเตรียมความมั่นคงสำหรับอาวุธเชิงยุทธศาสตร์และเครื่องมือที่สำคัญยิ่งของชาติดำเนินภารกิจที่มีระยะเวลาจำกัดตามคำสั่งภารกิจสำคัญข้อที่ 1 จัดเตรียมกำลังรักษาความปลอดภัยอาวุธทางยุทธศาสตร์ข้อที่ 2 ให้การตอบสนองที่รวดเร็วและกองกำลังรักษาความปลอดภัยต่อต้านการก่อการร้ายที่เคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังไปยังส่วนหน้ากรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินเป็นหน่วยทหารรักษาความมั่นคงและต่อต้านการก่อการร้ายโดยเฉพาะของนาวิกโยธินสหรัฐจัดเตรียมกองกำลังรักษาความปลอดภัยเพื่อปกป้องสถานที่ปฏิบัติงานนอกชายฝั่งที่มีมูลค่าสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสถานที่ที่มีเรือนิวเคลียร์และอาวุธยุทโธปกรณ์นอกจากนี้ยังมีทีมรักษาความปลอดภัยต่อต้านการก่อการร้ายกองเรือและทีม RTT นาวิกโยธินที่สำเร็จการฝึกอบรมกองกำลังรักษาความปลอดภัยจะได้รับความสามารถพิเศษทางทหารระดับ Military Occupational Specialty ที่ 8152 กองกำลังรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินในขณะที่ผู้ฝึกสอนสามารถได้รับ 8153 ผู้ฝึกสอนกองกำลังรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธิน The Recapture Tactics Team RTT อยู่ภายใต้ขอบเขตของกรมรักษาความปลอดภัยนาวิกโยธินและไม่มีการส่งกำลังพลเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังพวกเขาถูกวางกำลังไว้ในสถานีอาวุธนิวเคลียร์และที่ตั้งทางทหารทางเรือของสหรัฐในฐานะกองกำลังรักษาความมั่นคงถาวรและคุณจะไม่พบว่าพวกเขาเหล่านี้หลับอยู่ที่หน้าจอมอนิเตอร์ The Recapture Tactics Team เชี่ยวชาญในการตอบสนองต่อภัยคุกคามด้านความมั่นคงและยึดทรัพย์สินกำลังพลและอุปกรณ์ต่างๆกลับคืนมาจากข้อมูลของหน่วยปฏิบัติการพิเศษอเมริกัน American Special Ops RTT ประกอบด้วย 3 องค์ประกอบ Breachers มีทักษะในวิธีต่างๆในการบุกเข้ารวมถึงการใช้วัตถุระเบิด Shooters ฝึกการต่อสู้ระยะประชิด CQB และพลแม่นปืนโดยทั่วไปอาวุธที่ใช้คือ M14
Designated Marksman Rifle ในการเป็นสมาชิกของ RTT ผู้สมัครจะต้องสำเร็จหลักสูตรที่หลากหลายซึ่งมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิดและระบบรักษาความปลอดภัยการฝึกอบรมนั้นคล้ายกับสิ่งที่ชุดรักษาความปลอดภัยต่อต้านการก่อการร้ายต้องประสบ Fleet Anti-Terrorism Security Teams และ RTT มีทีมที่เชี่ยวชาญใน CQB โดยไม่เรียงลำดับโรงเรียนฝึกอบรมมีดังนี้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยขั้นพื้นฐานการฝึกต่อต้านการก่อการร้ายนาวิกโยธิน Marine Corps Security Guard Anti-Terrorism Security Training บุคลากรความเสี่ยงสูง High Risk Personnel หรือที่เรียกว่าการคุ้มครองผู้บริหารโรงเรียนประจันบานระยะประชิด Close Quarter Battle School หลักสูตรพลแม่นปืนที่มีอุปกรณ์ครบครันอย่างเหมาะสมเพื่อโจมตีเป้าหมายจากระยะกำหนดติดเครื่องช่วยเล็งกำลังขยายมากกว่าทหารราบปกติวิธีการบุกเข้า Method of Entry กลยุทธ์หน่วยขนาดเล็กการทำลายด้วยระเบิดและการเจาะพังประตูการทำหน้าที่ระหว่างประเทศหลักสูตรผู้ฝึกสอนการใช้อาวุธส่วนบุคคลแบบไม่สังหาร Non-lethal และกลวิธีการควบคุมการจลาจลและหลักสูตรผู้ควบคุมกลวิธีโรยตัวด้วยเชือกจากเฮลิคอปเตอร์ U.S. Marine Corps Video by Sergeant Hannah Adams Staff Sergeant Servante Koba เรียบเรียงและแปลโดยวนาลีฮันเตอร์